จิตวันนี้ประทับจิตเพราะว่าได้รับโทรเลขจากห้องตัดต่อว่า EP นี้ทุกคนที่เป็นเบื้องหลังโหวตว่าเป็น EP ที่เรียกว่าอะไรดีคือมัน EP ที่ชอบที่สุดชอบที่สุดตั้งแต่มีมาทั้งหมดคือเมื่อก่อนเขาจะชอบ EP 7 EP 8ครับแต่ว่าตอนเนี้ยได้สารมาว่าพอตัดเสร็จปุ๊บรู้สึกว่าชอบ11 12มากที่สุดตอนนี้ให้เป็นเดอะเบสที่สุดอะไรเงี้ยเอา11ก่อนชอบตรงไหนเมื่อวานสกายชอบก่อน11หรอ11นี่จริงๆเป็นฉากที่หลายฉากที่แบบว่าพี่ฝนที่เราอิมพอไวส์เพิ่มเข้าไปเยอะมากเลยครับเยอะแบบว่าคือถ้าพี่ฝนไม่สั่งคัดคือพวกเราต้องเล่นไปเรื่อยๆครับใช่คือพอเล่นเสร็จก็แบบต้องรับผิดชอบตัวเองก็คือต้องเล่นจำคอนติเนียว่าจำอารมณ์ให้จบคือจริงๆอ่ะในซีนถ้าพูดถึงซีนดาดฟ้าจริงๆมันจบไปนานแล้วแหละครับมันจบไปแค่ตั้งแต่คุยกันละแต่พี่ฝนเขาก็ยังไม่คัดพวกผมก็เลยเล่นกันต่อแบบยาวไอ้ที่มันยาวๆก็คือยาวเอียดเลยครับอิมโพไว้ไหนนั้นนี้อิมโพไว้ไหนโอ้ยมันก็เริ่มตั้งแต่ซีนไหนที่อิมโพไว้ใน EP ซีนบนดาดฟ้าครับไอ้บนดาดฟ้าที่เป็นผมโดนเก้าอี้ทับใช่ไหมแล้วก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็แบบคืนดีกันปุ๊บแล้วก็พากันไปคุยแล้วก็มันจะมีแฟลชแบ็กไปถึงอดีตว่าความจริงแล้วที่ไอชินอ่ะมันโกรธอ่ะมันไม่ได้โกรธเพราะว่าเซนทำขาหักแต่โกรธที่ว่าเซนทิ้งไปใช่ไม่อยู่ข้างๆแล้วก็หลังจากนั้นอ่ะพอเคลียร์ใจกันเสร็จปุ๊บอันนั้นที่เหลือคืออิมพอไวส์หมดเลยถามเลยที่ดูเมื่อวานไอตอนก่อนนี่อิมพอไวส์เองหรือไม่มีในบทไม่มีครับมันด้วยความเป็นธรรมชาติที่มันต้องกอดคออย่างไงที่เรานอนแล้วกอดคออย่างนั้นน่ะนอนแล้วกอดคอไม่ใช่นอนไม่ดูที่ไปริมกำแพงริมดาดฟ้าใช่ไหมแล้วก็กอดคอมองวิวมันอิมพอไวครับเพราะว่ามันก็ถือว่าเราอยู่ในตัวละครเซนชินแล้วกันเป็นชินกับเซนที่แบบสนิทกันมาแบบด้วยตั้งแต่เด็กน่าจะแบบผมคุยกับสกายว่าจริงๆคิดว่าถ้าเพื่อนสนิทอ่ะแบบเพื่อนรักกันก็ประมาณนี้แหละว่าเพื่อนสนิทกันอ่ะมันก็คงกอดคอกันได้ปกติไอ้นะครับก็อาจจะเป็นเพื่อนแกล้งกันไม่แกล้งกันครับไม่ตายใหม่จริงไหมตอนนี้จริงไหมไม่ตายใหม่เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีเลยใช่พอตัวละครมันกลับมาแบบว่ากลับมาเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งแบบมันเป็นยังไงบ้างหมายถึงอะไรเป็นยังไงงงกับแต่ละ EP มาด่ากันตอนแรกตอน3บอกรักตอน4เป็นห่วงแล้วก็จบเรางงกับไดอะล็อกมันในแต่ละ EP ที่มันเกิดขึ้นกับ4ตอนน่ะจริงๆผมว่าพอเราสองคนอ่ะเข้าใจเซนส์กับชินมากๆเลยเราเลยรู้ว่ามันไม่งงครับเราเข้าใจทุกบริบทที่เซนส์ชินทำเข้าใจทุกอย่างที่เป็นผมว่าพอมันเข้าใจมากๆเราเล่นออกมามันเลยแบบไม่ได้ยากแบบมันไม่ได้ยากคือพอผมคอนเนคกับสกายก็คือแบบมันง่ายไปหมดเลยอะไรเงี้ยในงานนี้เข้าใจตัวเซนยังไงบ้างผมก็จะเข้าใจในมุมเซนว่ามันเป็นไอ้บื้ออ่ะมันเป็นแบบมันแบบว่ามันแบบมันคือไอ้บื้อที่แบบเมื่อไหร่วะเมื่อไหร่จะสักทีอะไรเงี้ยเข้าใจไหมครับเมื่อไหร่จะเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะมันไม่ใช่แบบนี้นะมันคือการที่มึงหนีกูไปไม่ใช่มึงทำกูขาหักแล้วกูโกรธมึงหนีกูไปใช่ครับเป็นที่มาของไอ้โง่คือไอ้ควายไม่แต่เราด่าเขาบ่อยมากเลยคือจริงๆตัวชินจะเป็นตัวปากไม่ค่อยดีครับจะเป็นคนปากแข็งห้วนๆหน่อยก็เลยด่าหมดเลยใช่ครับแล้วตอนที่นันนี้อ่านคาแรคเตอร์ของชินอ่ะนันนี้เข้าใจว่าชินเขาเป็นคนยังไงทำไมเขาต้องรักเพื่อนคนนี้มากก็พอผมว่าถ้าพูดถึงด้วยพาร์ทของชินกับเซนเนี่ยด้วยตัวละครชินก็น่าจะแบบสนิทกับเซนมากๆคนหนึ่งที่แบบใช้ชีวิตโตมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอะครับแบบว่าตั้งแต่เด็กจนโตก็คือเซนแบบ100%อะไรเงี้ยแล้วพอวันหนึ่งคนที่อยู่ข้างเรามันหายไปมันเลยแบบมีแบบเรื่องโกรธเรื่องอะไรคือเรื่องขาหักก็ส่วนหนึ่งอนาคตส่วนหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่เสียใจที่สุดคือการแบบไม่อยู่ข้างๆอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้ชินเหมือนฝังใจอะไรเงี้ยคือเหมือนทุกคนน่าจะเห็นแฟลชแบ็กที่ย้อนอดีตแล้วก็มันจะมีคำสัญญาว่าแบบไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกูก็จะอยู่กับมึงกูจะไม่ทิ้งมึงอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งนี้มันอยู่ในหัวของชินมาโดยตลอดมันก็เลยเป็นเหมือนอินเนอร์ว่ามึงเคยพูดงั้นกับกูแล้วมาวันเนี้ยมึงทิ้งกูไปแล้วมึงยังโง่ไม่รู้ตัวอีกว่าที่เขาโกรธเราเพราะว่าเราทิ้งเขาไปครับแล้วสกายเข้าใจในตัวเซนยังไงบ้าง
ในตัวเซนนะครับ เออ เซนต์มันคิดแค่ชั้นเดียวว่าเฮ้ยเราแบบทำอนาคตเขาพังอะแล้วมันแบบไม่มีหน้าจะไปกล้าสู้หน้าเขา อืม แล้วแบบมันโดนแม่ด่าด้วยอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบพลังในการแบบว่าจะกลับเข้าไปหากลับเข้าไปคอนเนคกับเขามันแบบถดถอยลงเรื่อยๆจนมันทำให้รู้สึกว่าการที่เราไม่อยู่ข้างเขาคือเรารู้สึกเหมือนแบบเราเป็นตัวชั่วที่แบบว่าทำให้อนาคตเขาพังอ่ะอืม แล้วเซนชิน ชิน เซนเข้าใจไหมว่าทำไมเซนต้องรักชินขนาดนี้ สกาย เข้าใจครับเพราะว่ามัน เข้า เป็น ใจเพราะว่า มันเป็นแบ็กกราวด์ที่ปูมาไว้ตั้งแต่ตอนเราทำกันบ้านแล้ว อ่า ว่าpriority ของเราของตัวละครเซนต์น่ะ1 พ่อ 2 ชินหมดละ อ่า ไม่มีอะไรละไม่ได้เป็นคนที่คำนึงถึงอนาคต ว่าเราต้องมีอาชีพการงานที่ดี ไม่ได้สนใจเรื่องเรียนว่าต้องเรียนดี สนใจแค่ทำให้พ่อมีชีวิตที่ดี แล้วก็มีชินเป็นเพื่อนอยู่ข้างๆกันในอนาคต 2 อย่างในชีวิตเซนก็มีแค่นี้เลยเหรอ ก็มีแค่นี้ครับ มันก็เลยออกมาเป็น มันก็เลยแบบว่าเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวเรา อืมแต่สิ่งหนึ่งที่คนดูมาทั้ง11 EP หลายคนถามว่าทำไมสายตาดู เพื่อนเขารักกันเนอะ มันเชื่อม ต้องมันรักกันเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือนคนในครอบครัวอะ เออ มันแบบเป็นคนที่เราหวังดี อยากให้เขาแบบมีอนาคตที่ดี อ่า มาโดยตลอด แล้วยิ่งแบบเราไปแบบทำให้เขาขาหักด้วย มันก็ยิ่งแบบ เหมือนเราจะแบบพยายามแบบจะถีบเขาแบบว่าให้เขาแบบมีอนาคตที่ดีให้ได้อะไม่ว่าจะแบบมีเราข้างๆหรือไม่มีเราข้างๆก็ตาม แต่ชินดูเหมือนจะให้อภัยกับทุก EP เลยในสายตาเราอะเราดูไม่โกรธเขาเลย เราดูแบบว่าพอเราพูดเสร็จเราก็ยิ้มอยู่คนเดียวเหมือนเรา มัน ยิ้กับใคร มันเกือบครับ แต่ว่ามัน เกิดไปไงอธิบายสิ คือชินมันก็จะเป็นคนปากแข็งแล้วก็อาจจะแบบเผลอแบบว่า เห็นความเป็นเพื่อนอยู่ แต่ก็แบบลืมตัวไปว่าโกรธก็กลับมาโกรธอะไรเงี้ยก็คือ เราเป็นพาโบล่าเหรอลูก ไม่ไบโพล่า มันอาจจะแบบว่ามันคืออย่างคือชินมันจะอยู่กับเซนต์เป็นอีกอย่าง แต่ให้อยู่กับเพื่อน เยอะๆก็จะเป็นอีกอย่าง คือคนก็จะไม่เห็นมุมชินกับเซนต์จริงๆจังๆอะไรเงี้ยมันก็จะบอกไม่ถูกครับ มันยากสำหรับนานนี้ไหมเพราะว่าเหมือนอยู่กับเพื่อนจะต้องทำเป็นแบบว่าแข็งแกร่งแต่พอคุยกับเซนเสร็จมัน ผม ต้อง ว่า ยิ้ต้องการ ผมว่ามันยากตรงที่ว่าตัวละครชินต้องเก็บความรู้สึกเก่งมากๆ ต้องแบบเสียใจแต่ว่าห้ามให้คนน่ะรู้ว่าเสียใจแต่ก็คือแต่ต้องแสดงแต่ถ้าพูดถึงในพาร์ทแสดงแต่ต้องแสดงออกให้รู้ว่าเสียใจ แต่ว่าก็ต้องห้ามให้ทุกคนจับได้ว่ากำลังเสียใจอยู่อะไรเงี้ย แต่พี่ฝนเขาจะโพสต์อัพสายตาเราตลอดเลยนะ ใช่ครับเพราะว่าชินจะแบบเสียใจทางสายตาครับแบบห้ามร้องไห้คือร้องไห้ถ้าร้องไห้ได้มากจริงๆคือต้องมีอะไรที่แบบเผลอจริง ๆ อะไรเงี้ยครับแบบคือห้ามน้ำตาไหลคือมากสุดได้แค่คออะไรคือถ้าไหลก็คือพี่ฝนก็คือจะสั่งเช็ดแบบเอาใหม่อะไรเงี้ยคือไม่ได้เลย อันนี้พี่ขอสายตาที่อยู่กับแกงเพื่อนอ่ะ สายตาแกงเพื่อนเหรอครับ 1 2 3 อยู่กับเพื่อนค่ะ เนี่ยอยู่กับเพื่อนสกายนี่ไงครับ ก็เลยยิ้มได้ แล้วถ้าอยู่กับเซนน่ะต้องทำหน้าไง เวลาพูดเสร็จแล้วต้องยิ้มกุ้งกิ่มสายตา เนี่ยผมเขินไม่ใช่หรอก เกิดอะไรอ่ะ ว่าก็เขินทุกคนไงอยู่ๆว่า มันกดดัน มันกดดัน มันเป็นซีรีส์เพื่อนรักไม่ได้เขินเลยลูกให้ออกว่าอย่างเงี้ย นอกจาก EP 11 ที่ผ่านมา EP ที่ผ่านมา1 ถึง 10 เราชอบฉากไหนกัน 1 ว่า ถึ ฉาก ง ที่มันยากสำหรับเรา 10 มันมียากในทุกด้านเลย มันจะมีแบบยากในด้านแอคชั่น อารมณ์ด้วย อารมณ์ดราม่าหรือไม่ก็เนี่ยอย่างไอซีนเมื่อวานเนี่ยที่เป็นบนดาดฟ้าอย่างเงี้ยครับมันก็จะมีแบบเล่าเรื่องแฟลชแบ็กไปแล้วก็กลับมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ บทยาวย าวมากแบบ บทยาวมาก 8-9 หน้าอย่างเงี้ยแบบต้องจำแล้วก็ สุด อย่างที่บอกอะบทมันมี 8-9 หน้าใช่ไหมแล้วพวกเราดันอิมพอไวส์ต่อ ๆ ใช่ มันก็กลายเป็น10 กว่าหน้า แล้วคือมัน ย่างเงี้ย ต้องจำสดในระหว่างที่เล่นอีกอะก็คือแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นโดยที่เป็นธรรมชาติของมันแล้วผมก็แบบพอเล่นเสร็จปุ๊บอะพี่ผมก็จะบอกแบบแบบเล่นอะไรรับผิดชอบไปแล้วพวกผมก็จะคุยกันแบบเมื่อกี้เล่นอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยคือจำกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ ใช่ นอกจาก improvise acting แล้วต้อง improvise พูดเองด้วยเหรอ ใช่ครับแต่ว่าขออยู่ พูดไปเรื่อยอีกเหรอ ขออยู่ในความเป็นคาแรคเตอร์แล้วก็อยู่ในเรื่องอยู่ในความที่แบบต้องการจะสื่ออะไรครับ ใครเริ่มก่อน
พอมันพูดพอมันเริ่ม ผมว่ามันสลับกันบางทีก็สกายเริ่มก่อนบางทีก็ผมเริ่มก่อน แล้วมันจะรู้ใจต่อกันยังไงหมายถึงว่าสมมติสกายพูดมาแบบว่าฉันอยากกินข้าวผัดกะเพราแล้วนัน ผมว่าเราน่าจะมันพอมันรู้จักกันมากๆมันเลยรู้อะครับมันพอมันรู้จักกันมากๆคุยกันเยอะๆอะไรเงี้ยครับพอคุยกันเยอะๆรู้จักกันมากๆมันก็จะผมว่ามันคอนเนคกันง่ายอย่างที่บอกคือผมกับสกายคือคอนเนคกันง่ายมาก คือถ้าเล่นเอาง่ายๆคือถ้าผมเล่นซีนกับสกายที่แบบเข้ากัน2 คนอ่ะคือไม่ได้กังวลหรือห่วงอะไรเลยแบบไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นซีนยากดราม่าอารมณ์แค่ไหนเพราะผมรู้สึกว่าสบายใจแบบเรื่องการส่งอารมณ์มันน่าจะถึงกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้เครียดอะไรจะไปเครียดเข้าซีนแบบหมู่รวมมากกว่า ทำไมอ่ะ มันหมาย เครียด มัน ที่ชัดเจนเหรอ ไม่หมู่รวมมันคนเยอะครับมันพอมันคนเยอะมันแบบมันหลายปัจจัย ใคร ครับ ทำให้วุ่นวายที่สุด ชัดเจน มันคือทุกคนอ่ะตั้งผมชอบซีรีส์เรื่องนี้คือทุกคนเขาตั้งใจในพาร์ทของตัวเองใช่แต่ว่ามันน่าจะไปช้าแบบพอมันบทเยอะมากๆเนี่ยบางคนอาจจะแบบเผลอพูดผิดจังหวะแบบสมมติว่าตัวชินต้องพูดต่อเซนส์แต่สมมติอยู่ชินไปเผลอพูดต่อชัดเจนอะไรเงี้ยเฉยเลยอะไรเงี้ยมันก็อาจจะผิดเนี่ยมันพอหลายคนมันจะยากตรงนี้หน่อย อย่างเมื่อกี้บอกว่าอินโฟไว้สมมติสกายพูดเลยมานันนี้อินโฟไว้ได้นันนี้พูดเลยมาสกายอินโฟไว้ ครับ มันดูทางกันยังไงขนาดนั้นนะ คือผมว่ามันเป็นแบบเหมือนปกติอะอย่างเรามีเพื่อนสนิทใช่ไหมเราก็จะรู้ว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันแบบต้องคอนเนคกันยังไง มันคือแบบการตอบโดยแบบสัญชาตญาณอะมันแบบไม่ได้ใช้หัวสมองคิดอะ ครับ มันคือแบบเหมือนมันสนิทใจกันแล้วมันไม่มี ใช่ กำแพงกันอะแล้วมันก็คิดอะไรแล้วก็พูดเลย มันแบบสนิทใจกันถึงขั้นนั้น ใช่มัน มี ก็ คนก็ซื้อหมดเลยมา ก็มีซื้อบ้าง มีซื้อบ้างอะไรที่มันเลอะเกินก็น่าจะต้องตัดออกบ้างอะครับอะไร ขายแบบเลอะๆก็มี ไม่ได้ขายแบบเลอะๆผมว่าพวกผมเล่นกันไปไม่หยุดอะเล่นกันไปเรื่อยๆ แล้วหากันจบไม่ลงอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ ใช่ ลงไม่ได้คัดไม่ได้สักที ใช่ครับก็เลยแบบอาจจะโดนแบบตัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากที่มันเลอะๆหมายถึงว่าอินโฟไว้เรื่อยส่วนมากจะเป็นฉากไหนฉากเถียงกันหรือว่าฉากกลายเป็นเพื่อนรักกันตอนอดีต แต่ผมว่าส่วนใหญ่ที่เราลงก็คือมันเห็นใช้หมดเลยนะครับเห็นก็คือใช้กันเยอะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นแฟลชแบ็ก อืม ที่เป็นย้อนอดีตตอนแบบประถม มีประถม ไม่ใช่ เอาชุดนักเรียนมันประถมไม่ใช่เหรอ โอ้โห มัธยมไหม ประถมปลายไม่เหรอ ไม่มี เอากูทีดว่าประถมปลายมาตลอดเลยนะ โอ้โหตัวอย่างประถมปลายก็ เอา สูงข ตัว นาด ว่า นี้ ผมประถมไม่ได้เหรอ ไม่ได้ ได้เอามัธยมปลายใช่ไหม มัธยม มัธยมต้น มัธยมต้น ปัจจุบันมัธยมปลาย ถูก เออ ก็ได้ ไปต่อครับ แต่เรารู้ไหมใช่ไหมว่าแบบตอนนี้คนเขาแบบพอเห็นเคมีพวกเรา ไม่พี่ถามเลยอีมินา สกายนานี้ รู้สึกไงคำนี้ ผมเห็นผมก็ตลกดีอ่ะมันก็เป็นผมเห็นมีมเนี่ยเขาเป็นรูปอ่ะมันก็ตลกดีแต่ผมจะบอกทุกคนว่าอยู่นิ่งๆกันเถอะอะไรเงี้ย ทำไม ทำไมอ่ะ อะไรนะครับ อยู่นิ่ง ก็ไม่ได้เหรอ อยู่ดีๆว่าให้ผมทำตัวไม่ถูก ทำไมมันคิดไหมว่าเคมีมันจะมาขนาดนี้จำวันแรกที่พี่ถามได้ไหมว่าเป็นซีรีส์วายไหม ครับอ๋อ ต ครั อ บบ ว่า ๆ มิตรภาพ มิตรภาพ มิตรภาพของเพื่อน ทุกวันนี้ก็ยังยืนยันว่าเป็นมิตรภาพ เป็นมิตรภาพ จริง ทำไมมันไปฮอปเป็นขนาดนั้นนะมัน ผมไม่รู้จริงๆเพราะว่าอย่างตอนเล่นอ่ะก็ไม่ได้รู้สึกคือไม่ได้รู้สึกเลยว่าแบบว่าโหบทแม่งเบียวบทแม่งแบบโอ้โหพูดจะขนาดเนี่ยคือไม่เลยคือผมรู้สึกว่าก็คือชินกับเซนนะครับก็คือถ้าคนมันจะเป็นเพื่อนรักกันมันก็ ๆ ก็เพื่อนรักกันอ่ะก็เพื่อนรักกันก็เป็นกันแบบเนี้ยไม่เห็นเป็นไร เพื่อน เล รักกัน ย บอกรักทุก EP เลยนะ เอาเมื่อคืนเคนเน็ตน็อตยังบอกรักกันเลย อ่ะ เขาประสบอุบัติเขานี่ไงมีเหตุการณ์ระทึกเขา เอาพวกผม ผมก็มีอุบัติเหตุผมก็มีอุบัติการณ์เหมือนกัน แต่เราสองคนรักกันตั้งแต่ EP แรกกูรักมึงเพื่อนกูเพื่อนถ้าไม่มีมึงกูจะอยู่ยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้ากูขาดมึงไปอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันก็คือคนที่เราไว้ใจอะไรนะ ญาติพวกพี่คิดไหมล่ะ ได้ถ้าพวกพี่มีความสุขพวกผมยินดีเลย ไม่พูดนะพี่ถามจริงตอนอ่านบทคิดไหมว่ามันจะเป็นทิศทางตรงวายไหม เฉยๆผมไม่ได้ฟิกมาว่าอ่านแล้วแบบวายแล้วผมแบบอยากแก้อยากอะไรเพราะผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องมันมาเป็นแบบนี้ที่เขาคิดไว้แล้ว ผมไม่อยากไปเปลี่ยนว่าผมไม่อยากเอาตัวนันนี้ไปเปลี่ยนตัวละครชินให้เป็นในเวอร์ชันอันนี้หรือว่าสกายก็ไม่ได้อยากไปเปลี่ยนให้
เซนเป็นในเวอร์ชันสกายก็คือชินกับเซนก็คือเป็นชินกับเซนให้เต็มร้อยอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนน่ะได้รู้จักชินกับเซนในแบบที่เขาเติบโตกันมาอะไรเงี้ยแบบไม่ได้อยากแบบอันนี้คืนอันนี้นะออกแบบมาแบบนี้อะไรเพราะว่าอย่างพี่ฝนหรือคนเขียนบทเขาก็คงมีภาพของเขาอย่างผมก็คิดว่าเราก็มีหน้าที่ที่ทำให้เซนกับชินอ่ะแบบให้ทุกคนได้รู้จักแบบและเข้าใจเขาสองคนมากที่สุด เราได้คุยกับพี่ฝนไหมว่าเขาทิศทางมันเริ่มเปลี่ยนไปแบบนี้เริ่มแบบมีเพิ่มเติม ครับ ระหว่างทางพี่ฝนว่ายังไงบ้าง หมายถึงว่าเพิ่มเติม หมายถึงเพิ่มเติมแบบว่าคนเริ่มแบบว่า อ๋อ เริ่มมี มาทางนี้นะ เส้น มา ชิ ทาน ง เส้น วาย ชิน นะ เส้นชินอะไรอย่างเงี้ย พี่ฝนเขาก็ดีใจอ่ะเนาะเขาก็แบบ หมายถึงดีใจกับฟีดแบ็กที่แบบว่า ใช่ คนดูชื่นชอบอย่างเงี้ยครับ ใช่ เขาก็แฮปปี้รู้สึกหายเหนื่อยกับทีมงานทุกคนด้วย อืม ใช่ครับคือมันก็เป็นทิศทางเดิมนั่นแหละผมว่า direction มันก็คือการเป็นมิตรภาพนั่นแหละ อืม เพราะแต่จริงๆอ่ะตอนอ่านบทอ่ะพวกผมก็แบบมีเปลี่ยน dialog บางอันบ้าง หรอ เพราะแบบเรารู้สึกว่าเอา อะไรที่มันไม่ ถ้าเป็น เข้าปาก เซนส์เป็นชินแล้วถ้าเราไปเล่นอ่ะเรารู้สึกว่าเราจะไม่พูดอย่างนี้ เราจะพูดอีกแบบหนึ่งอะไร แส เงี้ ด ย งว่าก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไปในเซนกับชิน ไม่ครับ ไม่ จะเป็นเซนส์กับชินแต่แค่ว่ารู้สึกว่าถ้าเป็นเซนส์กับชินอ่ะมันจะไม่พูดตรงๆอย่างนี้ มันจะมีวิธีการพูดอย่างอื่นอะไรเงี้ยมันก็จะแบบมีการเปลี่ยนบางค ใช่ใช่ ำบ้าง คือมันไม่ได้แบบว่าเขียนมาว่าชินต้องแบบอารมณ์ประมาณนี้นะ แล้วแบบเล่นออกมาต้องเป็นแบบนี้นะ มันจะรู้แบบมันจะแบบพอเราไปเล่นกันจริงอ่ะเราก็จะรู้ว่าไอชินจะนิสัยแบบนี้ไอเซนจะนิสัยแบบนี้ มันเลยจะพูดอะไรแบบนี้กันออกมา คือบททุกอย่างมันก็จะปรับให้เข้าปากด้วยความเป็นตัวละครครับ ไม่มีความเป็นสกายกับนานี้อยู่ในนั้น ไม่ได้ใส่ พอปรับเข้าไปแล้วว่า ไม่ได้ใส่เลยครับไม่ได้ใส่เลย ใช่แล้วเราก็เหมือนเข้ากระโจนเข้าไปเป็นตัวละคร แค่ตอนนี้พวกเราอาจจะกำลังคายออกไปอยู่ ใคร คายเซนส์กับชินออกไปอยู่ หรอ ทำไมอ่ะ อะไรนะ ใครทำไม ทำไมอ่ะ เอ้าจะได้กลับมาเป็นตัวตนตัวเองไง โอ้ 100% ซีรีส์เป็นตัวตนของเรา ไม่คือแบบว่าผมรู้สึกว่าแบบบางครั้งแบบเวลาเราเล่นคาแรคเตอร์อะไรไปอ่ะแล้วแบบ ติด มันจะติดมาบ้าง ซึ่งมันก็ต้องแบบค่อยๆถีบออกไปหน่อย อะไรที่ติด ไม่งั้นพี่ถามแบบว่า ตอนเล่นด้วยกันน่ะ นานี้เล่นเป็นชิน ครับ และนานี้เล่นกับเซนสกายอ่ะ นานี้คิดไหมว่าตรงนี้คือเซนหรือสกายบางอันบาง บางบทบาง คือถ้าส่วนตัวผมอะเวลาผมเชื่อผมจะในระหว่างถ่ายหรือระหว่างอะไรผมก็จะเห็นคือแม้แต่ทุกวันเนี่ยผมก็จะเห็นว่าสกายก็คือเซนส์ไปเลยในภาพของผมเพราะว่าผมก็คือจะเชื่อแบบ100%ไปเลยแบบว่าสกายก็คือเซนส์เนี่ยแบบเซนส์ก็คือสกายอะไรเงี้ยก็จะแบบถูกมองด้วยความเป็นแบบในมุมมองเดียวกับที่ผมรู้จักอะไรเงี้ยครับอาจจะถ้าสมมติเซนก็จะเป็นแบบบื้อหน่อยแต่สกายก็อาจจะมีแบบชั้นเชิงบ้างอะไรเงี้ยแต่ก็จะมองในความน่าเอ็นดูของผมอะไรเงี้ยไม่ได้ฉลาดครับก็มีความน่ารักในแบบของสกายแต่เซนก็มีความน่ารักในแบบของเซนอะไรเงี้ยใช่ แล้วที่ไปเที่ยวด้วยกันนี่สกายหรือนานี้หรือว่าเซนหรือว่าชิน อันนั้นก็นันนี้สกายครับ เอา อันนี้อย่างนี้เหรอ อะไรนะ เอาสกายก่อนสกายพอตอนเล่นกับนานี้อ่ะคิดว่านานี้เป็นนานี้กับชินอันไหน เหมือนกันไหมหรือว่าต่างกันไหมหรือว่ามีความเป็นในตัวเขาไหมเวลาเล่นแล้วบอกอันนี้เป็นนานี้หรือเปล่าวะหรือว่าอย่างเงี้ย ผมว่าอันที่แบบมีความมูชวลน่าจะแบบความขี้เล่นที่อาจจะมีความคล้ายคลึงกันบ้างนะ แต่ถ้าในมุมของความจริงจังก็คือต่างกันแบบค่อนข้างเยอะเลย ทำไม เพราะแบบผมว่าชินมันจะแบบมีความจริงจังแบบกะเอาแบบเอาถึงตายอย่างเงี้ยมากกว่า แต่ว่านานี้มันจะแบบมีความแบบซอฟต์กว่า เหมือนวิปครีม เนาะ ซอ เรา ฟต์ สามารถสลับกันตัวเองได้เลย วิปครีม คนไทยจะพูดอะไรก็ได้ จ้า ครับ แล้วเราได้ไปดูไหมว่าพอมันจบแต่ละ EP คนจะไปรีแอคใน X อ่ะ ผมก็คือเขียนแต่ เรารู้สึกยังไงบ้างเขารีแอคมาแบบเราอยากจะเข้าไปตอบคอมเมนต์ไหนมาหรือว่าอยากไป อ๋อ ที่พออ่านรู้สึกว่าอยากจะตอบแต่ว่าถ้าตอบไปเดี๋ยวจะแบบว่าดับฝันเสาวายอย่างเงี้ย เจอแต่อีมินาเนี่ยตอนเนี้ย เ แบบเชื่อแล้วว่าประเทศไทยเป็นเมืองพุทธ ผมว่า เพราะอีกไม่นานนี้ใช่ไหม ครับ นั่นคือก็จริง ๆ พวกเราดีใจมากกว่าขอบคุณที่แบบไปเรียกว่าอะไรครับผมเห็นเขาชอบเรียกว่าไปโดนเส้นสาววายแล้วกันที่ขอบคุณที่แบบไปโดนเส้นสาววายแล้วทำให้สาววายชอบพวกเราอะไรเงี้ยเพราะว่าพวกเราไม่ได้มีเจตนาจะให้ใครไม่ชอบพวกเราอยู่แล้ว ถ้าใครชอบก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ นี่เหมือนแถลงการณ์แบบว่าขอโทษอะไรแบบทำผิดอะไรมาตอนนี้ ไม่ใช่คือขอบคุณไงอยากขอบคุณทุกคนจริงๆที่แบบซัพพอร์ตพวกเราแบบอย่างเมื่อคืนก็แบบเป็นสถิติใหม่ของโลก ของโลก ของซี ของซี รี รี ส์ ส์เรื่องเรา ครับก็พวกเราก็ดีใจมากพวกเราก็แฮปปี้แล้วก็
แม้แต่ผมเชื่อว่าแม้แต่พี่ๆทุกคนนะไม่ว่าเป็นพี่ทีมงานใน GMM หรือว่า ในตึกนี้ แล้วก็พี่ที่เบื้องหลังพี่ทีมตัดต่อพี่ทีมแบบกองถ่ายอ่ะเขาก็แบบแฮปปี้แหละอะไรครับก็ แสดงเมื่อวานก็คือที่ 4 ของโลกใช่ไหม ไม่รู้ครับ ที่สอง ที่ 2 ของโลกที่ 1 ครั ข บ องประเทศไทยอ่ะ ที่หนึ่งของประเทศไทยครับ แล้วถ้า EP 12 เนี่ยคาดหวังเลยว่า คาดหวังอยู่แล้วครับ ต้องหนึ่ง หนึ่งโลก ขอหนึ่งไทยก็ดีใจแล้วครับทุกวันน่ะใช่ นี่ ไม่หนึ่งโลกถ้า เรา ห ได้ นึ่ง หนึ่ง โล โล ก กไหม ถ้าหนึ่งโลกเรามี เพราะ ชั ว่าย นะ เมื่อวานมัน 2 วันนี้มันต้องได้ 1 เพราะว่าถ่ายไว้ดีบอกว่าถ้าอันนี้มัน EP 12 มันกลมกล่อมมาก ก็กลัวคนไม่ชอบพอขายเยอะ ทำไมอ่ะลูก แต่พี่ม้าบอกว่าอย่าไปบิวเขามาก 2 คนเดี๋ยวเขา มาร์กไหนฮะมาร์กฟาคินเหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวไก่ตื่นเดี๋ยวบอกว่าเขาแบบว่าทำตัวไม่ถูกกัน ใครเป็นไก่ก็กลมเหรอ เขาบอกว่าเดี๋ยวพวกเราตื่นเดี๋ยวไก่ตื่นอุ้ยนู่นนี่นั่นเดี๋ยวไปกดดันเขาว่าเป็นไอ้นี่คู่จิ้นกัน สู้สิ ไม่ ตื่ ผ น ม ไม่ ว่า ตื่น เอาจริงๆอ่ะคือผมไม่ได้มองว่าผมสองคนเป็นคู่จิ้นกันนะเพราะว่าคือผมคุยกับสกายผมคุยกับสกายว่าเนี่ยคือตั้งแต่เมื่อก่อนแหละผมก็คุยกับสกายแบบ คุยกันมาอย่างเงี้ยแหละแล้วจนพอมาจนถึงวันเนี้ยคนเขาเพิ่งมาเห็นมุมนี้อะไรเงี้ย คืออย่างพาคินก็จะแบบว่าเอ้ยไม่เคยเห็นอันนี้กับสกายเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่จริงๆอ่ะคือผมคุยกับสกายเนี่ยเป็นเนี่ยมาตั้งนานแบบ ใช่ มาตั้งนานแล้วแบบ สมมุติว่าสกายคือด้วยตัวผมเลยมั้งคือสกายอาจจะเห็นผมเป็นคนแบบซอฟต์ๆอะไรเงี้ยสกายก็จะเข้ามาคุยกับผมแบบซอฟต์ๆแต่พอสกายกับอีกพาร์ทหนึ่งก็จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งหรือผมอยู่ในพาร์ทหนึ่งผมก็จะเป็นพาร์ทแต่ว่าจะไม่มีคนเห็นที่แบบเราอยู่มุมแบบการที่ไปเชียงใหม่กันแหละแบบเราเขาจะไม่เห็นว่าจริงๆเราเป็นกันยังไงอะไรเงี้ยม ก็คือเราสบายใจโดยที่แบบมีอะไรเราคุยกันเรามีเรื่องอะไร ครับ ปรึกษากันตลอด ผมว่ามันคนจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ว่าผมสองคนจะเข้าใจกันเอง แต่ว่าเราคุยกัน2 คนเข้าใจแต่คนอื่นไม่เข้าใจในที่เราคุยกัน คิดว่าคนน่าจะมองคนภายนอกน่าจะมองพวกผมอีกอย่างหนึ่งแต่ผมสองคนจะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นกัน อืม ใช่ แต่ว่าเราจะไม่ได้ไปบอกคนอื่นว่าเนี่ยเราเป็นกันอย่างนั้นอย่างนี้นะเราแล้วแต่ว่าตอนเนี้ยพวกแฟนแบบพวกพี่ๆแฟนคลับอะไรเงี้ยครับเขาก็ค่อยมาเห็นเราแล้วก็แบบเริ่มมาชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง คือ ก็ถูกกันเนอะก็ ใช่ คุยกัน2 คนก็เข้าใจแค่2 คนก็พอครับ ก็คือ ใช่ ไม่สามารถสื่อสารไม่สามารถสื่อสารให้เราทันเรื่อง46กับ47ได้ อะไรนะ รู้เรื่องกันแค่2 คน ใช่ครับ เอาก็เราสื่อสารกันแค่2 คนเราก็รู้เรื่อง2 คนพอ แล้วมีภาษาส่วนตัวด้วยเหรอ ไม่ใช่ภาษาส่วนตัวแต่หมายถึงว่าเราคุยกันแบบว่าปรึกษากันอะแบบว่าคือถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนผมอาจจะทำงานคนเดียวแล้วเรายังไม่ได้สบายคือเราสบายใจที่เราตัวคนเดียว เราไม่ได้แบบมาแคร์ใครมาก แต่พอเรารู้ว่าเราต้องทำงานกับสกายเป็นพาร์ทเนอร์กัน เราก็เลยต้องเริ่มมาแบบแคร์ตัวสกายด้วยไม่ว่าจะทำอะไรคือก็จะนึกถึงเขาเหมือนกันเลยแบบในด้านพาร์ทต่างๆ แบบเพื่อไม่ให้มีผลกระทบต่อกันที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็น อันนี้ในพาร์ทของผมนะผมไม่รู้ว่าสกายคิดไง สกายที่ไปบอกเขาไป ฮะ เขาไปยิงเขาบอกว่าทำงานด้วยกันคนเดียวตอนแรกก็ทำคนเดียวแต่ความจริงแต่ว่ามีที่ปรึกษาเรียนสกาย ว่าผมคิดว่ามันต้องทำกันอีกยาวๆอะครับ ทำกันอีกยาว ทำงานในยาว ยังไงคิดยังไงพอเรามีพาร์ทเนอร์ เพราะว่าตอนเข้ามาเราก็ ๆครับ เข้ามาคนเดียว แต่พอวันนี้เราเจอพาร์ทเนอร์ ก็ดีใจอะที่ได้เจอรุ่นพี่ที่ JMTV นะครับเพราะถือว่าเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่แบบ 4-5 ปีนะ ดีมากไอ้น้อง โอ้โห ครับก็ดีครับคือจริงๆปกติอะเวลาเราทำงานกับใครอะเราก็ต้องแบบมีพาร์ทเนอร์เราก็ต้องคำนึงถึงพาร์ทเนอร์อยู่แล้วใช่แล้วก็ต้องแบบหาดิเรกชันที่มันไปในทิศทางเดียวกัน อยู่ตรงกลางไปด้วยกัน ครับเดินทางสายกลาง สกายไปโดนเส้นอะไรมาเขาถึงได้สนิทกันขนาดนี้ โดนเส้นอีกแล้ว หมายถึงว่าโดนจุดตรงไหนที่สุดแบบว่า ผมว่ามันคุยกันง่ายปะนะคุยกันง่าย เข้าใจกันง่าย ครับ ครับ คือมันแบบในนี้ตอนแรกมันเหมือนจะขี้เก๊กไงตอนแรกที่ทำให้แบบเข้ารู้สึกว่าจะเข้าไม่ถึงนะแต่พอมาเจอจริง ๆ แล้วก็แบบแบบมันเป็นคนแบบไม่ได้เหมือน การเรียกหูไวมาก เนี่ยอันนี้เรียกว่าสื่อชักนำนะครับ โอ้อะ แค่คำถามคำตอบไปมาเดี๋ยวพี่จะนำคำตอบแล้วพอมาเจอตัวจริงเขาเป็นคนยังไง ตัวจริงก็คือแบบคนละแบบกับที่มันวางภาพตัวเองไว้ว่าโอ้โหฉันเท่แต่จริงๆ ก็คือแบบโอ้โหไปเรื่อยเลยอะ รีวิว อ้าว นี้รีวิว เราไม่เท่ยังไง รีวิวซิว่าแบบภาพที่เห็นกับ ตามที่เราเห็นตามงานลักชัวรี่ที่เราไปเจอกันน่ะ เขาจะแบบ เป็นคนยังไง ภาพเพื่อการโฆษณาเท่านั้น ทำไม แล้ว อ่ะ คนจริงอ่ะแล้วคนจริงอ่ะ เขาดูไม่ได้หรือว่า คือว่าappearance รูปร่างหน้าตาเขามันดูแบบเท่ใช่ไหม ถูกอ่ะ แต่ว่านิสัยก็คือแบบจริงๆ ก็คือแบบติงต้องแบบโอ้ย
เมาส์เลื่อยเปื่อยไปเลย หมดการภาพ 5 ปีที่สร้างมา ภาพลักษณ์ชูของ กับร่างที่เป็น แล้วนานี้ แล้วหน้านี้สกายเป็นยังไงบ้างที่เราเจอในงานรักชูของเรา สกายเขาก็นิ่งๆอ่ะเขาก็แบบออกแนว ถ้าเราทักเขาก็ทักคุยกับเราไงครับ เนาะ ก็นิสัยดีคือเรารู้จักในพาว่าสกายเป็นคนนิสัยดี แต่พอวันหนึงแต่ว่าไม่ได้แบบฟิกไม่ได้รู้ว่าสกายแบบไม่ได้ฟิกว่าสกายจะเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นคนนิ่งๆแต่พอมาเจอก็แบบก็เป็นคนแบบนิ่งๆแบบแต่ว่าไม่ได้นิ่งขนาดนั้นก็จะมีพาร์ทเล่นพาร์ทคุยสกายมันชอบแกล้งผมมันชอบพูดแบบว่าคือผมอ่ะเคยถามสกายว่านั้นผมอยู่ในกองจำได้ผมถามสกายว่าคือผมเป็นคนกลัวผีผมเลยสกายตอนนั้นเป็นถ่ายโลเคชั่นแบบมืดแล้วเป็นป่าเงี้ยผมก็ถามสกายว่าเชื่อเรื่องผีปะกลัวปะอะไรเงี้ยมันก็บอกว่าผีมีจริงด้วยเหรออะไรไม่รู้มันแกล้งอะไรไม่รู้ผมแล้วผมก็งงผมก็แล้วมันก็หัวเราะใส่ผมอ่ะแล้วผมก็เลยแบบแล้วสรุปเชื่อเรื่องผีปะมันก็ไม่ตอบแกมันหลายรอบแล้วมันชอบแกล้ง ก็พี่ถึงได้ถามทำไมถึงคุยกันรู้เรื่อง เพราะแต่ละคนก็คือไอ้นานี้ก็พูดแบบว่าพูดได้เรื่อย ครับ ๆส่วนสกายก็พูดมาแล้วเหมือนว่าช็อตฟิลไงพี่เลยถามว่าตรงไหนคือตรงกลางที่คุยกันรู้เรื่องอ่ะ ผมว่ามันพอมันจบด้วยการซัพพอร์ตกันมันก็เลยน่าจะไปกันได้ใช่แบบซัพพอร์ตกันคือมันไม่ได้แกล้งขนาดนั้นนะมันก็แกล้งแบบแกล้งแล้วมันก็ค่อยกลับมาอธิบายให้เข้าใจ ผมว่ามันเป็นเรื่องของความรู้สึกมากกว่า ใช่ คำพูดอาจจะคุยกันไม่รู้เรื่องก็ช่างมัน แต่มันแบบรู้สึก ผม โอ ว่า เค ผม มันค พู อน ด เนคกันได้อะ พูดไม่รู้เรื่องอ่ะ นั่นไงก็เราพูดไปเรื่อยไงหมายถึงนั้น คือผมพูดไปเรื่อยจ้ะ แต่สกายพูดมาทีก็คือจะแบบว่าหนูว่าแล้วคือหนูแบบช็อตฟิล ผมรู้สึกว่าสกายน่าจะเป็นคนอธิบายให้ผมอ่ะเป็นคนแปลถ้าผมพูดอะไรมันน่าจะเป็นเชิงล่ามที่เริ่มรู้ตัวละแต่เนี่ยตอนเนี้ยผมเริ่มรู้ตัวแล้วเพราะเมื่อกี้ผมจับใจความที่ตัวเองจะเล่าไม่ได้ ใช่ใช่ แต่ว่าถ้าสกายแก้ให้ ทั้งชั้นน่ะมีคุยกันรู้เรื่องถึง2 คนส่วนมาร์คพาคินคือโคศก ครับ โคศก ของคู่เราเหมือนก็มีคนแปลแล้วมีอะไรอยากจะบอกสาววายไหมว่าที่เขาจับสมมติเนี่ยคือสาววายจับเราจริงอ่ะเรามีอะไรอยากจะบอกเขาไหมให้เขาสู้ต่อไปใน GMM 2025 หรือว่ายังไง บอกเขาก่อนไหมแจ้งให้เขาทราบก่อน เขาจะได้ทำใจเตรียมพร้อม เอามาถึงปีหน้าเหรอครับ ไม่โปรเจกต์ไงคุณจะแถลงสิ้นเดือนไงเรามีการแจ้งให้สาววายเขายังไงบ้าง ว่าเตรียมตัวยังไงบ้าง เพราะว่าเขามีโจทย์มาว่าเพื่อนรักน่าจะรักกันได้ เรียนเชิญนิมนต์มาวันที่ 26 นี้ครับ ทำไมจะได้มีวินาศการนี้สนใจเหรอ ลองดูว่าจะอธิษฐานมีได้หรือเปล่า เฮ้ย ความหวังเขาจะเป็นจริงไหม เราไม่สามารถเราก็พอบอกไปก็กลัวทุกคนเสียใจอะไรเงี้ยก็ไม่กล้าบอกแต่ก็ ไม่คาดหวังไม่ผิดหวังแต่ก็คาดหวังได้ เฮ้ย อันนี้รู้เรื่อง อันนี้รู้เรื่อง ไม่แล้วหนึ่งงานนี้เป็นนักแสดงแต่ตอนนี้นันนี้ไม่เนียนเลยอันนี้ไม่ได้เป็นอันนี้ เฮ้ย แสดงแต่หน้าเรา คำพูดแต่แบบตาย ใช่ไง เราเป็นนักแสดงแต่เราดูคนนักแสดงไม่ได้ตอนเนี้ย ผมไม่ได้เอาคาแรคเตอร์ใครเข้ามาเลยตอนเนี้ย ก็นี่ไงก็เป็น นานี้ไง ครับ ไม่แต่ก็ฝากด้วยครับวันที่ 26 นี้มีซีรีส์หลายเรื่อง ใครที่แบบอยากดูใครก็มี ใช่ เยอะแยะเลยครับใช่ เพื่อนรักเพื่อนได้ไหม อะไรนะครับ เพื่อนรักเพื่อนได้ไหม เพื่อนรักก็มีกันทั่วประเทศไทยใครๆเขามีเพื่อนรักกัน แล้วรักเพื่อนได้ไหม แล้วก็เพื่อนรักก็รักเพื่อนไงแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนก็รัก รักแบบ ได้สิ เพื่อน รักแบบเพื่อนได้ ใช่ ไออันนึงแฮชแท็กสกายนานี้หรือนานี้สกายเราอยากให้เป็นแบบไหนถ้าสมมติเนี่ยที่สมมติอยู่ ผม มัน ไม่ ไม่ใช่เรื่องจริง ก็ผมว่าเอาที่ทุกคนสบายใจผมไม่ได้ติดว่าผมต้องอยู่ชื่อข้างหน้านำหรือผมยังไงก็ได้ เพราะว่ามันก็คือสกายนันนี้เหมือนกันครับสกายชอบมันไหนสกายนานี้หรือนานี้สกาย แล้วแต่แรงปรารถนาครับ อันนี้ก็มาเลย อ่ะ นี่ใกล้ EP มัน ไป จะ นอก แบ แล้ว บคืนนี้ก่อน ครับ ครับ เพลง อ๋อ ใช่ อ๋อใช่ใช่ 1 ทุ่ม 1 ทุ่มตรงครับ 1 เป็ ทุ่ น ม ยัง ต ไง รง บ้างอันนั้นคือถ่าย MV หรือถ่ายอะไรคะ MV ครับ แต่ดูภาพดูแบบอ๋อม เอ้า แปลว่าอะไรครับ ภาพดูแบ อ๋ บ อม ภาพดูมิตรภาพเลย มิตรภาพมากอ่ะยิ่งกว่าถนนมิตรภาพที่รถติด4 ชั่วโมงกว่าถึงโคราชอ่ะยังไงบ้าง ก็ เป็นมิตรภาพแบบท่องแท้ครับ ใช่ก็ฝากผลงานเพลงพวกเราด้วยครับ พวกเราเป็นศิลปินดูโอค่ายใหม่ เอ้ย ค่ายใหม่ด้วย ศิลปินใหม่ในศิลปินดูโอในค่ายครับศิลปินใหม่ดูโอในค่ายครับพวกเราจะเหมือน เพิ่งเซ็นมาปีเดียว มึงใช้กูเปลี่ยนค่ายแล้ว เฉยเดียวเหรอ มึงใช้กูเปลี่ยนค่ายแล้ว มึงไม่ใช่เบอร์ 10 เป็น
ดูโอใหม่ครับ ฝากด้วยครับผลงานเพลงนี้พวกเราตั้งใจกันมากครับ ก็ ชื่ออะไรนะ อ่า ไม่ทิ้งกัน เอ้ย เฮ้ยนานี่ ไม่เพลงมันที่ทำ Promise ไม่ทิ้งกัน promise ชื่อภาษาอังกฤษครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างตอนไปถ่าย MV หลายคนลุ้นว่าที่เราไลฟ์สดไงว่าจะเป็นเพลง อ๋อทุกคนเขาเข้าใจว่าพวกผมถ่ายไลฟ์อัพ เออ ในจริงคือถ่าย MV ครับ ใช่ก็เป็นช่วงที่เร่งด่วน เป็นโปรเจกต์ที่สอนเข้ามา ปุ๊บ เป็นงาน เป็นไงให้ซุปก็มาก็ เป็น เฮ้ย ร้อน จุ๊บ fast food ครับ แต่ว่าอร่อย อร่อย เออ เข้มข้น ชิมแล้วเหรอ ไม่เพลงอะเพราะ ครับ แต่ไม่ใส่ผงชูรสเลยอันนี้ เป็นไงบ้างเนื้อเพลงมันเกี่ยวกับอะไร ผมว่า เกี่ยวกับมิตรภาพนั่นแหละ ใช่เกี่ยวกับมิตรภาพ เกี่ยวกับหลักๆก็เซ็งกับชินแหละ แต่ว่า เออ เพื่อนก็เอาไปใช้กันได้ทุกคนเอาไปใช้กันได้ คำสัญญา ทำสัญญาครับ ใครพูดอะไรไว้ก็ต้องทำตามสัญญา ตอนร้องเป็นยังไงบ้าง ตอนร้องเหรอครับ นี่ผมตอนนั้นก็ไปอัดครับแดนไม่เอาไม่เล่าก็ได้สกายเล่าเลย มันยากแค่ไหน ตอนอัดในห้องอัดเป็นยังไงโมเมนต์ ก็ดีนะครับ มันก็มีแบ่งพาร์ทแบบที่ทุกคนเห็นใน end credit ใช่ครับ ก็จะแบ่งชัดเจน ครับ เพราะเราคือดูโอบอยแบนด์ โย ไปเรื่อยเนี่ย มันยากในการที่แบบว่าเป็นงานด่วนต้องมาร้องเพลงด้วยอะไรเงี้ย ผมว่ายากเพราะว่ามันมาปุ๊บปั๊บแล้วเราก็ต้องรีบแบบฝึกปุ๊บปั๊บแล้วก็อัดปุ๊บปั๊บถ่ายปุ๊บปั๊บทุกสิ่งทุกอย่างคือ แต่ว่าปุ๊บปั๊บนี่คือพวกเราเต็มที่นะพวกเราแบบตั้งใจออกมาให้ดี คือเพลง แล้วก็เคยร้องเพลงมาก่อนสกายก็เคยมีซิงเกิลของตัวเอง ครับ นิดหน่อยครับพวกเรามีคนละนิดนึง คนละนิดนึง จึงนึง แต่รู้สึกว่านี้ เพลงนี้มาเต็มตัว เพลงนี้มันต้องมากมายยังไงจากนิดนึงต้องมามากมายยังไง ผมว่าเอาส่วนตัวผมรู้สึกว่าผมชอบเพลงนี้นะ คือฟังปุ๊บแล้วเราชอบเลยแล้วรู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่ามันก็จะแบ่งพาร์ทชัดเจนว่าผมทำแบบนี้สกายทำแบบนี้อะไรเงี้ยก็จะแล้วก็น่าจะเป็นอะไรใหม่ในสำหรับในค่ายแล้วกัน ผมว่าน่าจะไม่ค่อยมีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบแบบพวกเรา เพราะจริงๆเหมือนเพลงนี้เรามีโอกาสเรียนแค่ครั้งเดียว ใช่ครับเรียนให้ครั้งเดียวแล้วก็ไปเลย อัดเลยแล้วก็ลุยเลยใช่ ทุกอย่างดูจานด่วนหมด เพราะว่าซีรีส์มันจะจบแล้วครับต้องรีบแล้ว ต้องเล่าทุกอย่างได้รู้รีบของมันด่วนของมันเป็น ทุ่มหนึ่งวันนี้เอาฝาก ฝาก แฟนๆหน่อย แฟนๆหน่อยลูก ครับเอาสกายฝากเลย ครับ วันนี้นะครับวันอังคารนะครับ1 ทุ่มตรงนะครับ ทาง GMM TV Record ครับฝากด้วยนะครับ เพลงไม่ทิ้งกันวงเล็บเปิด Promise วงเล็บปิด นี่คืออะไร สัญญา Promise อ๋อ โอเคทำท่าต้องทำท่าไง ถ้าพวกเราใช่ไหมวันนี้ อันนี้คือท่า MV เลยเหรอ นี่ออกแนวอุลตร้าแมน ไอ FC แคปไปเลยแคปแฟนคลับแคปแคปสัญญานะว่าจะมาดูด้วยกัน พี่ถามมารอบสุดท้าย เราต้อง ขายไฟนอล EP เย่ อ๋อขายไฟน้อยปี ใช่ใช่ใช่ ตอนนี้จำได้ไหมวันแรกที่เราพูดเรื่อง Final EP ครับ บัตรราคา 2,500 เราพูดว่าอะไร เอาตอนนั้นผมตกใจครับ ตกใจ แต่ว่า ตกใจ แต่ว่าพอเรามาดูเรื่องสโคปงานแล้วแบบอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง มัน ก็คือพูดแล้วตกใจถึงแค่30 เลยมั้ยตอนที่เราพูดออกไปอ่ะ ถึงเลยครับ ถึงเลยแล้วก็สารมาถึงนี่ตึ๊บโอ้ผมเข้าใจงานแล้วโอเคเข้าใจแล้ว ประโยคนั้นที่เราพูดไปแล้วสกายอยู่ข้างๆสกายสะดุ้งไหมแต่ที่เราเพื่อนเราพูดอย่างเงี้ยไป เลิกกันเป็นเพื่อนแป๊บหนึ่ง กับราคากับ 2,500 อ๋อแต่ว่าพอผมเห็นสโคปงานอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้เป็นผมก็มา 2,500โอ้โหอยากมาเลยอ่ะแบบมัน เบน ดี ฟิต มันคุ้มอ่ะ มันมี มันคุ้มอ่ะมันแบบโอ้โห EP สุดท้ายด้วยเนาะมันดีอ่ะ นั่น ใช่ แสดงเนอะนี่อีกแล้วว่า แล้วผมต้องขออภัยด้วยครับ จำวันนั้นที่แฟนๆถามว่าอยากดู EP สุดท้ายแล้วเราสองคนรู้สึกว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นตรงนั้นมันรู้สึกยังไงบ้างเพราะเขาถามมา คือพอเขาถามมาตอนแรกก็ยังไม่ค่อยรู้เพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องไอ้พวกไฟนอล EP แหละคือไม่ได้แบบรู้ว่าจะต้องมีหรือไม่มีอะไรเงี้ยพอปุ๊บพอแฟนๆเขาอยากได้อะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ โอ้จะมีเหรออย่างงี้ ใช่ประมาณว่าแบบจะมีเหรอ แล้วจะมีคนมาซื้อไหมอย่างงี้ ใช่แบบตอนนั้นคือไม่มั่นใจเลยว่าแบบจะมีคนแบบ ใช่ มาดูพวกเราไหมจะมี ครับ คนมาแบบชอบพวกเราไหมหรือว่า มันก็เหมือนแบบคนที่แบบเหมือนแค่ดูซีรีส์แล้วแบบจะติดตามไหมไม่ติดตามไหมอะไรเงี้ยพวกผมก็แบบไม่กล้าการันตีตัวเองแบบไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นครับแต่ว่า เหมือนเราได้ยินมาตลอดนะว่าแบบเรื่องที่จะมี Final EP คือต้องเป็นแบบ Boy Love หรือว่าเป็นเรียกว่าอะไรนะยูริวะ ใช่ ใช่ครับแล้วเรื่องเราแบบมันเป็นมิตรภาพไงก็เลยแบบ พอ
ไม่ คนอยากไปดูมิตรภาพ แต่ว่าเราไม่ได้คาดหวังแต่แรกเราว่ามันน่าจะมาถึงอีก โอ้โหไม่ได้คาดหวังเลย ใช่ครับ ขอเอาจริงๆพวกผมคาดหวังแค่ขอแค่มีคนดูซีรีส์อะแล้วแบบขอแค่คนสนุกกับเรื่องพวกผมก็แบบดีใจแล้วแบบหายเหนื่อยแล้ว แต่วันนี้มัน EP เท่าไหร่ EP 3 EP 4เองป่ะ ณวันนั้นใช่ไหมครับ ณวันนั้น ประมาณนั้นครับ แต่ว่าคนมัน สี่ เต็มตึกเลยนะเต็มลานข้างหน้าเลยนะ โอ้ เราไม่คิดเหมือนกันว่าใจชื้นบอกโอ้ เขาน่าจะขับมาแล้วรถติดก็เลยจอดแวะ แวะจอดเหรอ แวะจอด ใช่ครับ ข้างๆไงข้างๆตึกเรามันมี เขาเห็น ที่จอด ว่า เป็นปั๊มไงแล้วก็เดินมา เห็นคนมามุงอะไรกันก็เลย ใช่ อ๋อเราก็ได้ยินเกมไปนึกว่าเป็นของด้อมอื่นแล้ว ครับ ไปแวะลงไปพูดโปรโมท และนี่ก็เป็นที่มาของคำว่าไทยมุงครับ อ่ะแฟนๆขอคาถากดบัตรหน่อย 23 คาถา ผ่านแล้ว คาถากดบัตร อ่ะหลวงพ่อชิน อ่ะสีหน้าสการอันนี้อ่ะ ขอให้ทุกคนกดบัตรได้นะครับ อืม สกายเร็วช่วยหน่อย เพียง เออ วันที่3ธันวา 23 ไปถึง Final EP วันที่3 Final EP นะครับวันที่3ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าใครว่างเรียนเชิญนะครับ กดบัตรได้วันที่23 พฤศจิกายนนี้ครับ ถ้า 23 มันโซเอาเราจะมีอะไร เซอร์วิสไหม เซอร์วิสคิดไหมมะความคาดหวังนะ เดี๋ยวไปดูใน Final EP ครับ เอา ใช่พวกเรามีอะไรบางอย่างให้ทุกคน อะไรวะ ก็ไม่คิดกันเลยอ่ะก็คิดกันหน่อยดิเฮ้ยแบบเฮ้ยนาย ไม่ก็เป็น Final EP มันก็เป็นอะไรที่พิเศษมีอะไรหลาย ๆ อย่างเกิดขึ้นในนั้นอยู่แล้ว อาจจะไม่ได้พิเศษสำหรับคนดูละกันเพราะว่าเผื่อคนดูเขาเคยดูมาแล้วเขาอาจจะเคยเห็นอะไรที่พิเศษมากกว่านั้น แต่ว่า เชิญชวนเขามา แต่ว่าอ๋อโอเคแต่ว่าพวกผมอะทำอะไรที่มันพิเศษสำหรับตัวพวกผมละกันอะไรอ่ะคนอาจจะไม่ได้เคยเห็นมุมสกายอะไรอย่างนี้นะจริง มุมไหนมุมไหน ไม่บอกเขาบอกไม่ได้ ใช่ ยังมีสกายยังมีมุมที่เขายังไม่เคยเห็นมุมเลยอีกเหรอ มันมีทั้งคู่เลยครับแล้วพวกเราจะแสดงอิทธิฤทธิ์ อ๋อก็คือให้คนดูมาดูโมเมนต์เราสองคน ดูทุกอย่างเลยครับดูซีรีส์ด้วยครับ คือตอนเนี้ยห้ามถามเยอะเพราะเดี๋ยวมันจะหลุดเรื่อย แสดงว่าโปรเจกต์นี้มันก็การด่วนเหมือนกัน Final EP ๆ ก็ไม่ถึงกับด่วนมาก ไม่ถึงกับด่วนเพราะมันเกิดขึ้นในช่วงที่แบบแฟนๆเขาอยากได้ก็เลยแบบ พวกเราก็เลยสู้ทุกคนสู้แฟนๆสู้ทุกคนแบบทาง ประเคนให้ ใช่ครับ อีกนิดนึงเข้าวัดแล้วนะสกาย แต่ว่าในวันที่3ธันวามันก็คือคิวแรกของ ของ ของเราที่ถ่ายใช่ไหม เอ้ยใช่ครับ อันนี้คือแบบเป็น เป็นอะไร เยก ที่ ว่าอะไรดี เม ลิ จิ ขิ ก ตลิขิต ใช่เพราะว่าพี่ฝนกับพี่คนที่แชร์บอกว่ามันเป็นพรหมลิขิต ครับ ใช่ครับมัน1 ปีพอดีเลยนะ มันเป็นแบบคิวแรกที่ถ่าย แล้วก็เป็นอีพีสุดท้ายที่จบพอดีเลยผมว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากเจ๋งมาก ซึ่งแบบว่าไม่ได้ตั้งใจนะหมายถึงว่า ใช่ ไม่ได้แบบกำหนดวันนี้ให้มันครบ1 ปี มันเป็นแบบเรื่องบังเอิญมาก ใช่ครับ ครับ โมเมนต์มันเปลี่ยนไปมาจากวันแรก3ธันวาปีที่แล้วขึ้นมาแต่3ธันวาปีนี้มันต่างกันเยอะมาก ๆโอ้ตอนออกกองมัน มันเนี่ย ทำไมอ่ะ มันเหนื่อยอะมันแบบเนี่ยมันเป็นผ้าสีดำอย่างเงี้ย ตอนดาวไม่มันเหนื่อยช่วงนั้นนะครับมันแบบ หอมมุนมืดคึมเหรอ ใช่ มันเหนื่อยจิตใจเฉยๆว่าแบบโอ้โหดูเดือดเหมือนกันเรื่องนี้ครับ ใช่แบบ แอคชั่นดราม่าอะไรแบบจัดเต็มมาก แล้วแบบพอเป็นตัวละครเนี่ยครับแล้วตัวละครก็ดราม่าเยอะแล้วต้องเป็นชินต้องเป็นโอ้โหเหนื่อยเหมือนแบบอะไรไม่รู้อยู่ในอกตลอดเวลาใช่ สกายรุ่นพี่เขาให้ความสบายใจ เขาเป็นรุ่นพี่ผม ก็ใช่ไงเขาต้อนรับเราเข้ามาแล้วเล่นเรื่องแรกกับเขารุ่นพี่เขาดูแลน้องยังไงบ้าง คุณสบายใจไหมครับเล่นกับผม ถ้าตอบมาไม่สบายใจพี่แฮะพูดสิลูกเป็นไงบ้างรุ่นพี่เขาให้ความสบายใจในการถ่ายคิวแรกยังไง รุ่นพี่มึง ทำอะไรบ้างไหนเล่าเข้าไปสิรุ่นพี่ เอ้ยแต่ผมให้กำลังใจเขา รับน้องไหม อะไรนะครับ มีรับน้องไหม ไม่มีรับน้องครับ ให้กำลังใจคือสกายถามอะไรผมก็ตอบหมดอ่ะใช่ครับแบบโอ้ยหลายเรื่องครับ แต่ว่าผมก็คือก็เชิงให้กำลังใจกันมากกว่าในแต่ละวัน เพราะว่าคือตารางมันเยอะมากแบบนันนี้สกายอะไรเงี้ยก็จะเป็นเชิงให้กำลังใจแบบสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยแบบเราแบบก็คือผมมาคุยกับสกายว่าผมอะเรื่องนี้ผมขอเต็มที่นะ เพราะว่าผมตั้งใจมาก ใช่ผมรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยผมตั้งใจนะ แบบผมก็ถามสกายตรงๆว่าสกายตั้งใจไหมสกายบอกว่าสกายตั้งใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบ ก็คือน้ำเพื่อนด้วยใส่หัวคือ ใช่ตอนนั้นจำได้เลยคุยกันในรถ แล้วก็เนี่ยบอกแบบคุยกันเลยว่าเนี่ยเรื่องนี้ตั้งใจนะ จริงจังนะแบบ
คือแบบยอมเหนื่อยยอมทุกแบบเหมือนทุ่มเทให้เรื่องนี้สุดๆเลยแบบตั้งใจนะแบบขอให้แบบมีโกไปด้วยกันได้ไหมคือผมก็เหมือนขอสกายอะสกายเขาก็แบบเลยจัดให้ครับ จัดให้ครับ ยังไงทำไมนานี้ถึงแบบซีเรียสกับมันมากขนาดเนี้ยโปรเจกต์เนี้ย เพราะผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่รู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ใหญ่สำหรับเราอะไรเงี้ยการที่ได้มารับเป็นตัวละครชินแล้วยิ่งเป็นรีเมคของเวอร์ชันเกาหลีครับ ครับ ผมก็รู้สึกว่าเราก็อยากทำเวอร์ชันไทยให้ดีที่สุด และเป็นตัวละครชินให้ดีที่สุดในเวอร์ชันเราแล้วเราก็อยากให้ทุกคนอ่ะผมไม่ได้บอกแค่สกายนะผมบอกทุกคนบอกพี่เคบอกทุกคนบอกว่าเรื่องเนี้ยผมตั้งใจนะแบบว่าผมแบบไม่เล่นเลย ผมแบบอยากให้ทุกอย่างแบบไปด้วยกันแบบมีภาพไปด้วยกันแบบให้เราไปกันเป็นแบบเป็นก้อนแบบเราไม่อยากไปแค่แบบคนใดคนหนึ่งคืออยากถ้าเป็นไปได้คืออยากไปกันแบบทุกคนแบบให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนเนี่ยผมแบบตั้งใจมาก อ่ะสกายในโมเมนต์ในรถวันนั้นที่นานี้พูดมาเรารู้สึกยังไง ๆอันนี้จำไม่ได้แน่เลย อ่ะ จำได้ จำว่าเขาพูดอะไร มัน บ้าง ไม่ใช่ในรถไม่ใช่เหรอ ในรถคือไอตอนเรื่องตั้งใจกูพูดกับมึงหลายครั้ง เออ ได้เพราะกูย้ ตอนไปต่อยมวย ำถ้าตอนต่อยมวยก็ไม่ตอนระหว่างขับรถไปต่อยมวย ใช่ครับ ครับ อ่ะแล้ว ก็เนี่ยก็นานี้ก็บอกเนี่ยแหละครับว่าเฮ้ยสกายเรื่องเนี้ยเรามาพยายามด้วยกันกูเต็มที่นะเว้ยเอาแบบให้สุด อืม ครับ แล้วก็เห็นถึงความมุ่งมานะของเขาครับ แล้วก็พยายามตั้งใจสุด อืม ๆครับ เราให้ความมั่นใจเพื่อนเรายังไงบ้างพอเขาขอมายังไง อืม ก็ตอบตกลง ใช่สกายเขา เต็ ก็ ม ตอบ ที่ ตกลงเต็มที่ เต็มที่ครับเพราะเราก็จริง ๆ เราก็เต็มที่กันทุกเรื่องแหละ แต่ว่าจริง ๆ เรื่องนี้เหมือนเป็นแบบเรื่องแรกเลยว่าที่นานี้16 EP ใช่ครับเป็นเรื่องแรกเลยที่ไม่เคยเอาให้ ยาวนะ ไม่เคยถ่ายเยอะขนาดนี้ แล้วก็แบบไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีบทบาทขนาดเนี้ยมาก่อนในชีวิตอะไรเงี้ยนั่นแหละ แต่จริงๆเหมือนช่วงที่เราแบบได้คุยกันเยอะๆคือช่วงออกกองแหละ ใช่ใช่ เพราะว่า เรียนรู้กันไป เวลาเรานั่งรถตู้กลับบ้านอะเราจะแบบเป็น2 คนที่กลับไปคนสุดท้ายด้วยกัน อยู่ปลายทางเหรอ ไม่คือแบบพวกเรา2 คนอ่ะมันจะอยู่ เลิกสุดท้าย อยู่ในคิวอ่ะ คิว เป็นซีนสุดท้าย แล้วก็ไม่ได้ขับรถมาทั้งคู่ เพราะแบบมันทำงานเหนื่อย แล้วก็แบบกลัวขับรถอันตราย รถตู้ก็จะไปส่งแล้วก็จะแบบมีเวลาคุยกันแบบชั่วโมง ใช่ นึง ใช่ อย่างเงี้ย ระหว่างทางอ่ะคือจะปรับความเข้าใจกันตลอดปรับความเข้าใจกัน แล้วก็มีพูดแบบเหมือนพูดให้กำลังใจแบบเอาไว้อดทนไว้แบบอีกไม่กี่คิวแล้วก็จะแบบมีอนาคตที่ดีแล้วอะไรเงี้ยทุกคนจะได้เห็นผลงานเราละอดทนหน่อยแบบ ถ้าเรื่องนี้แบบมันดีอะไรเงี้ยเราก็จะมีเรื่องดีๆตามมา ก็คือมันจะคอยให้กำลังใจตลอดครับแบบ ส่งพลังให้กัน ใช่ส่งแบบสกายก็พูดให้ผมวันไหนที่ผมน้อยวันไหนที่ผมเหนื่อยผมว่าถ้าวันไหนที่สกายเหนื่อยผมก็จะแบบอดทนเอาไว้แล้วก็แบบชอบคุยกันเล่นๆแบบให้มันติดตลกอะไรเงี้ยแล้วแบบมันจะเป็นแบบพลังฮึดในแต่ละวันที่แบบ สมมติแบบพรุ่งนี้เราจะต้องตื่นเช้าแล้วแบบผมก็แบบเอาหน่อยเว้ยสกายแบบอีกนิดเดียวอะไรเงี้ยสกายแบบอีกนิดเดียวเพื่อนอะไรเงี้ยทำหน่อยอะไร คือพวกเรามีแค่2 อย่าง ไม่คุยเจ๊แจ้วก็คือหลับใส่กัน ใช่ มีแค่2 อย่าง ใช่ โอเคแล้วเป็นไงบ้างให้ติดตามอีกสี่ ถ้ารวมวันนี้ ก็คือ รวมวันนี้คือเป็น เป็นยังไงบ้างเซนกับทีมกับเซนเป็นยังไงบ้างต่อไปนี้มันจะกลมกล่อมมากแค่ไหน เซนกับชินตอนนี้ก็น่ายังไม่ EP 12เลยไม่พูดดีกว่า เอ้า แต่มันดีกันแล้วไง 5 ครับ แต่ว่าก็ไม่น่าจะมีทะเลาะเบาะแย้งอะไรกันละ น่าจะไปเป็นเซนกับชินต้องไปช่วยเพื่อนๆละกันช่วยเพื่อน กระจายเพื่อน ๆแต่ว่าในระหว่างนั้นเซนกับชินจะเกิดอะไรขึ้นก็รอติดตามดูใช่รอติดตามดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเป็นอะไรขึ้นบ้างใช่ครับ ใช่ครับ อืมตอนจบมันจะคุยไหมหรือว่าตอนจบมันจะเป็นเหมือนรีเมค ไม่บอกครับ มีพรายกระซิบ ต้องติดตาม ต้องติดตาม ต้องติดตามครับต้องติดตามทุกคนเลยอยากให้ติดตามอย่างถ้าเมื่อคืนจะเห็นความเข้มข้นของตัวละครที่เปลี่ยนแล้วคือน็อตตัวละครของน็อตคือเปลี่ยน ทุกคนจะเห็นแล้วว่าน็อตเป็นห่วงเน็ตกับเคนใช่ทำไมอ่ะ คือข้างหลังเนี่ยตอนเนี้ย ไม่อย่าโดนดุนะนานี้ชอบดุสกายนะ อ่ะแล้วต่อ คุณบอก อันนี้เราต่อ คือถ้าทุกคนอยากรู้ว่าทั้งหมดมันจะเป็นไงต้องไปดูที่ Final EP ด้วยกันนะครับ อ๋อคือผมฝากยาวเหรอ ไม่ใช่นานี้พูดถูกแล้วแต่ว่าสกายเขา ฟังพายกระซิบอยู่ข้างหลัง เราโฟกัสงานไง ได้ครับ อืม ลุยเลย
อ่ะเขาให้คุณพูด เอ้า ว่ายังไงอีก 5 EP ที่เหลือมันจะกลมกล่อมแค่ไหนแล้วมันจะแบบ กลมกล่อมแน่นอน ผมว่าแบบว่ามันกลมกล่อมแบบไม่ได้ระยะทางสวยงามของตัวละครอื่น กล่อมแบบไม่ได้ระยะทางสวยงาม อาจจะมีแบบ แปลดู อาจารย์เราแปลประโยคนี้ การแปล กลมกล่อมแต่ว่าระหว่างทางอ่ะอาจจะแบบไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไป มันจะมีแบบคอน FLICT ต่างๆ ของตัวละคร ใช่ครับ ครับ เพราะว่าอย่างเนี้ยก็เริ่มเห็นปมของ Ned Not Kane แล้วใช่ไหมแล้วก็ยังมีตัวอื่นๆอีกที่เราทิ้งไว้ตั้งแต่ช่วงแรกๆเราจะมีเคเบิล อืม พีต้าอี กีตาร์ ฟ อีฟ ใครกว่าเยอะเลย เยอะ แต่ผมอ่ะชอบพาร์ทของเคนเนนน็อตเมื่อคืน แล้วเดี๋ยวมันจะมีไปอีกผมชอบมาก ผมรู้สึกว่า 3 ตัวละครเนี่ยเป็นอีกถึงแม้ว่าเราจะเข้าใจในมุมมองที่เขาดูเป็นคนแบบไม่ดีดูเป็นเด็กเกเรไม่ดีแต่จริงๆถ้าเราเห็นจริง ๆ คือ 3 คนนี้มันรักกันนะ มันแบบมันไม่ทิ้งกันเลยมันคือแบบมันคือเพื่อนแบบเพื่อนแบบรักกันเนี่ยผมว่า คู่เราอะเซนชินอะแต่รถไฟเหอกมา โรลเลอร์โคสเตอร์ใช่ไหม ใจล่วงหน้า ไม่บอกดู EP นี้ครับไม่บอกดู EP นี้ ต้องดูทุก EP ต้องดูทุก EP ครับ ไม่ ใช่ ไม่นี่เลยนักแสดงไม่นี่เลยนะ ทุ่มหนึ่งเจอกันนะ ค เพ รับ ลงกับเพลงอ่ะ ฝากอีกรอบครับ อีกรอบครับ ไปวันนี้1 ทุ่มนะครับ พวกเรามีเพลงแล้วนะครับ แล้วก็มี MV ด้วย ครับ ครับชื่อเพลงว่าไม่ทิ้งกันนะครับ ครับ ฝากไปดูด้วยครับ เพราะว่า MV นี้พวกเราเปลี่ยนชุดเหนื่อยมากครับ 1 MV เหรอกี่ร้อย เปลี่ยนไม่ไปถึง10กว่าชุดเนอะ อืม ฮะถึง ถึงเหรอ น่าจะ ถึ ถึ ง ง เยอะมากเลยนะเพราะในแค่ทีเซอร์ก็เยอะอยู่แล้วนะ ครับแต่ก็จริงๆก็ MV เราก็ตั้งใจครับ ตั้งใจทุกผลงานครับ ใช่อยากให้ทุกคนติดตามนะ เพลงใครฝึกใครจะฝึกร้องก็ฝึกกันเลยตั้งแต่วันนี้นะครับ แล้ววันมาเจอพวกเราจะได้ เต้นได้ ฝึกร้อง มันเต้นเลยเหรอเพลงอะ ได้ร้องเพลงไม่น่าเต้นได้ เอาเราวงนี้มาทำให้ ทำไม ท่าไหนทำท่าไหน ทิ้งสุดท้ายท่าสุดท้าย ครับ ท่าเอ็มวีอะท่า อ๋อนี่คือท้าย MV สรุปแล้วจริงเหรอ อันนี้คือคุณสกายคิดนะเออ สัญญาไงสัญญา โอเคท้าย MV อุ๊ยแป๊บนึงเดี๋ยวขอซูมได้แดงก่อนยังไม่ซูมได้แดงเลย โอ้ย อุ๊ย เอามือปิดทำไม แดงอะ ไม่ให้ดูหรอก เออ เออ เนี่ยไม่ลองให้ฟังหน่อยเหรอ อะไรนะครับ ไม่รอให้ฟัง มันต้องรอ เราต้องรอ ไง สตรีมตอน1 ทุ่ม ใช่ ไม่งั้นเดี๋ยว มันไม่เซอร์ไพรส์ ใช่เดี๋ยวมันหาว่าเอาลิขสิทธิ์มาออนก่อนครับ โอ้ยร้อนก็พิลิตโกโดนลิขสิทธิ์เหรอ ใช่ ก็มีไฟกฎหมายที่มีทีวีงงไม่หมด เราเป็นภาษาแบบอ้อๆอย่างนี้เลยอ่านกัน เลื่อนอะไรอย่างเงี้ย กลัวคนจะจำผิดเลยดิว่า ถ้าร้องแบบนี้ไปมันจะจำแบบจากฟังเพลงเพราะๆมันจะฟังไม่เหมือนเดิมผมว่าอย่าเดี๋ยว แค่ไหน เออ ไอ้นะครับ ในทีเซอร์ปล่อยมาแค่ไหน ปล่อยมาแค่ไหน เขาปล่อยมาแบบตัด ใช่มันมีแค่เพลงที่มันไม่ได้มีแบบ ๆ จึงหนึ่งอะ ใช่ จึงหนึ่ง จึงหนึ่งที่ตัดมาไม่ได้แบบต่อคอนติเนียกันด้วย อันนี้ ใช่ ไม่มีคำร้อง ใช่ เราไม่มีการเลื่อนเอินเมโลดี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ แต่ให้ฟังแค่ในทีเซอร์นั่นแหละ อันนี้ให้ฟังของจริงมากกว่า ใช่ โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ดู สัญญาณ เอาเหมือนกันนี่นะ เอาเลยค่ะ ถ่ายกับ ไปเลยเดี๋ยวไปตีสามคู่แป๊บนึง